Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาทีพอดแคสต์แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกันสวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้นะคะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนังสือ Moonwalking with Einstein: The Art and Science of Remembering Everything ของ Joshua Foer ค่ะครับสวัสดีครับคือหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบคู่มือสอนจำนะคะแต่มันเหมือนเป็นเรื่องเล่าการเดินทางของผู้เขียนเองเลยใช่ครับจากนักข่าวธรรมดาที่ไปทำข่าวการแข่งความจำเฉยใช่ค่ะแล้วกลายเป็นว่าตัวเองลงแข่งซะเองแล้วก็ชนะคว้าแชมป์ของอเมริกาได้เลยๆไม่น่าเชื่อเลยนะครับค่ะก็น่าสนใจว่าความจำขั้นเทพเนี่ยสรุปมันเป็นพรสวรรค์หรอหรือจริงๆเป็นทักษะที่เราท่านฝึกกันได้แล้วมันมีอะไรที่เราพอจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตเราได้บ้างไหมคือจุดที่น่าสนใจมากๆที่หนังสือเขาชี้ให้เห็นแต่แรกเลยนะครับคือความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับความจำอย่างเช่นอย่างเรื่อง photographic memory นะครับที่หลายคนเชื่อว่ามีอยู่จริงแบบว่าจำเป๊ะเป็นภาพถ่ายเคยได้ยินค่ะหนังสือบอกชัดเลยครับว่าเป็นแค่ความเชื่อที่ไม่ถูก photographic memory is a detestable myth doesn't exist ไม่มีอยู่จริงครับไม่มีเหรอคะครับคนที่ดูเหมือนจำแม่นมากๆหลายคนเลยจริงๆพื้นฐานความจำก็ระดับคนปกติทั่วไปนี่แหละครับเหรอคะครับผมแต่ว่าพวกเขามีวิธีหรือเทคนิคแสดงว่ามันมีเคล็ดลับมีเทคนิคเบื้องหลังงั้นเทคนิคที่ดังๆที่หนังสือพูดถึงอย่าง Memory Palace หรือวังความจำล่ะคะอันนี้คืออะไรเหรอคะครับวังความจำนี้เป็นเทคนิคที่เก่าแก่มากนะครับว่ากันว่ามีมาเป็นพันปีแล้วตั้งแต่ยุคกรีกโบราณสมัยกวีชื่อ Simonides of Chios นู่นเลยนานมากหลักการสำคัญของมันก็คือการใช้สิ่งที่สมองเราเก่งอยู่แล้วโดยธรรมชาติคืออะไรคะคือความสามารถในการจำเชิงพื้นที่หรือ spatial memory ครับการจำตำแหน่งจำเส้นทางจำว่าอะไรอยู่ตรงไหนเหมือนเวลาเราจำทางกลับบ้านได้แม่นๆอะไรแบบนั้นใช่เลยครับสมองเราวิวัฒนาการมาให้จำสภาพแวดล้อมเก่งมากๆอยู่แล้วเราก็เลยเอาความสามารถด้านนี้มาช่วยจำข้อมูลอย่างอื่นที่ปกติมันจำยากน่าสนใจค่ะแล้วทำยังไงคะเอามาใช้ยังไงวิธีการก็คือเราต้องแปลงข้อมูลที่เราอยากจะจำก่อนไม่ว่าจะเป็นลิสต์ของซื้อของชื่อคนหรือแม้แต่ตัวเลขยาวๆแปลงให้เป็นอะไรคะแปลงให้เป็นภาพครับภาพในใจที่มันชัดเจนน่าจดจำแล้วก็ที่สำคัญคือยิ่งแปลกยิ่งพิสดารหรือตลกยิ่งดีครับทำไมต้องแปลกๆด้วยคะเพราะสมองเราจะจำอะไรที่มันโดดเด่นกระแทกใจหรือแบบไม่ธรรมดาได้ดีกว่าอะไรที่มันเรียบน่าเบื่อครับเข้าใจแล้วค่ะแล้วพอได้ภาพแปลกๆแล้วทำไงต่อคะเราก็เอาภาพเหล่านั้นไปวางไว้ตามจุดต่างๆในสถานที่ที่เราคุ้นเคยมากๆครับในจินตนาการนะเช่นในบ้านที่เราอยู่ห้องต่างๆหรือเส้นทางที่เราเดินไปทำงานทุกวันอะไรแบบนี้ครับที่เราหลับตาก็นึกออกค่ะพอจะนึกถึงข้อมูลที่เราจำไว้ก็แค่เดินทบทวนเส้นทางนั้นในหัวเราภาพต่างๆที่เราวางไว้ตามจุดมันก็จะผุดขึ้นมาเองตามลำดับเลยครับเหมือนสร้างฉากหนังในหัวเลยนะคะในหนังสือเขาก็มีตัวอย่างใช่ไหมคะอย่างจำชื่อจอร์จโฟผู้เขียนเองใช่ครับเขาแนะนำให้สร้างภาพว่ากำลัง joshing หรือแบบล้อเล่นพูดตลกกับเขาแล้วตัวเขาก็แตกออกเป็น 4 ส่วนฮ่าภาพพิลึกดีค่ะครับภาพแบบนี้แหละครับที่มันจะติดอยู่ในหัวเราได้ดีกว่าแค่ท่องชื่อเฉยแล้วเทคนิคพวกนี้มันใช้แค่แข่งความจำหรอคะหรือว่าไม่เลยครับนี่คือประเด็นสำคัญเลยคือมันเอามาปรับใช้ในชีวิตจริงได้เยอะมากครับไม่ใช่แค่เรื่องจำเพื่อแข่งเช่นอะไรได้บ้างคะอย่างจำชื่อคนที่เราเพิ่งเจอในงานเลี้ยงจำเนื้อหาที่จะต้องพรีเซนต์จำรายการสิ่งที่ต้องทำหรืออย่างเอ็ดคุกที่เป็นโค้ชความจำให้ผู้เขียนเองเนี่ยเขาก็ใช้เทคนิคพวกนี้แหละครับเรียนรู้เนื้อหาทั้งหมดเพื่อเตรียมสอบได้ในเวลาสั้นสุดยอดเลยค่ะแสดงว่ามันไม่ใช่แค่การจำแบบนกแก้วนกขุนทองแต่เป็นการจัดระเบียบข้อมูลในหัวถูกต้องครับ
มันเชื่อมโยงไปถึงเรื่องความเชี่ยวชาญด้วย ยังไงคะ คือผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นหมอ นักหมากรุก หรือแม้แต่ในหนังสือยกตัวอย่างคนคัดแยกเพศลูกไก่ อันนี้น่าสนใจค่ะ ครับ พวกเขาไม่ได้แค่จำข้อเท็จจริงเยอะๆ เป็นอย่างๆไป แต่จำมันแบบมีโครงสร้าง มีบริบท เชื่อมโยงกับความรู้เดิมประสบการณ์เดิม ทำให้มองเห็นภาพรวม ใช่ครับ มองเห็นเป็นภาพใหญ่ เห็นรูปแบบแพทเทิร์นที่คนทั่วไปอาจจะมองไม่เห็น การฝึกความจำแบบมีโครงสร้างแบบวังความจำเนี่ย มันเลยช่วยพัฒนาการตัดสินใจหรือ intuition ได้ด้วยครับ แต่ก็น่าคิดนะคะ ในยุคนี้ที่เรามีมือถือ มี Google มีทุกอย่างช่วยจำให้หมด ที่เรียกว่าความจำภายนอกเนี่ยค่ะ external memory ครับ ใช่ครับ ค่ะแล้วการที่เราจะต้องมาฝึกความจำภายในสมองเราเองเนี่ย มันยังจำเป็นอยู่จริงๆเหรอคะ ผู้เขียนเขามองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ นี่เป็นคำถามใหญ่ที่หนังสือชวนให้เราคิดตามเลยครับ คือแน่นอนว่าเทคโนโลยีมันช่วยเราได้เยอะทำให้เข้าถึงข้อมูลได้เร็วมาก ใช่สะดวกมากค่ะ แต่ผู้เขียนเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่า การที่เราพึ่งพาความจำภายนอกมากไปเรื่อยๆเนี่ย เราอาจจะกำลังสูญเสียบางอย่างไปหรือเปล่า เสียอะไรไปคะ อาจจะเสียความสามารถในการคิดเชื่อมโยง หรือความคิดสร้างสรรค์ เพราะวัตถุดิบของการคิดพวกนี้มันก็มาจากความทรงจำที่เรามีในหัวนี่แหละครับ แล้วอีกอย่างการฝึกความจำเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องจำข้อมูลให้เยอะขึ้นนะ แต่มันคืออะไรคะ มันคือการฝึกความใส่ใจครับ ฝึก attention การที่เราจะจำอะไรได้เนี่ยเราต้องสังเกตต้องใส่ใจกับมันก่อน Remembering can only happen if you decide to take notice จริงด้วยค่ะ ทุกวันนี้เราแทบต้องไม่ต้องจำเบอร์โทรใคร แค่กดชื่อเอา แต่พอไม่ใส่ใจจำเราก็อาจจะไม่ได้สังเกตดีเดียวอื่นๆไปด้วย ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญมากๆเลย ความทรงจำนี่แหละครับ คือสิ่งที่ประกอบสร้างตัวตนของเราขึ้นมา ประสบการณ์ ความรู้บทเรียนต่างๆ ที่เราจำได้ มันหล่อหลอมวิธีคิดการตัดสินใจว่าเราเป็นใคร โห ลึกซึ้งเลยค่ะ ครับ การที่เราละเลยการฝึกความจำภายใน ก็อาจจะเหมือนเราละเลยการทำความรู้จักตัวเอง พัฒนาตัวเองในระดับที่ลึกขึ้นไปก็ได้นะครับ สรุปแล้ว Moonwalking with Einstein ก็คือไม่ใช่แค่มาสอนเทคนิคจำยังไงให้เก่งนะคะ ครับผม แต่ชวนให้เรามองความจำในมุมใหม่ ว่ามันเป็นทักษะที่ฝึกได้จริงๆ และการฝึกนั้นมันส่งผลต่อตัวเรา ต่อวิธีที่เรามองโลกด้วย ใช่เลยครับ ถ้าท่านผู้ฟังคนไหนสนใจอยากรู้เทคนิคแบบละเอียด หรือมุมมองที่ลึกกว่านี้นะคะ ก็อยากแนะนำให้ลองหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านกันดูค่ะ ถือเป็นการสนับสนุนผู้เขียนด้วยนะคะ ครับ และมีคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจจากหนังสือเล่มนี้ อยากชวนให้ลองคิดตามกันดูนะครับ คำถามอะไรคะ คือถ้าเราลองหันมาฝึกความจำของเราอย่างจริงจังดูบ้าง ไม่ใช่เพื่อไปแข่งกับใครนะ แต่เพื่อเพิ่มความใส่ใจในชีวิตประจำวัน เพื่อสร้างคลังความทรงจำที่มันมีความหมายกับชีวิตเราจริง ค่ะ ๆ เราอาจจะค้นพบศักยภาพอะไรบางอย่างในตัวเอง ที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็ได้ ใครจะรู้ใช่ไหมครับ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริงๆค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนคงต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรัก แล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ